วัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับแทนพันโคกลืมที่ช่องนะก็มาถ่ายเจ้าสิทธิ์เจริญการช่างครับอยู่แถวหลังบ้านฮะก็แดดร้อนหน่อยอาศัยหลบร่มเอานี่ก็ได้ร่มเรียกว่าอะไรที่บ้านผมเรียกบอกว่าเดี๋ยวให้ดูฮะกำลังออกเขียวมั่งแล้วก็พอมีให้กินอยู่อะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูฮะนี่พามาดูงามไหมครับเดี๋ยวเห็นปะนี่ก็จะประมาณนี้เรียกอะไรลูกว่าเห็นไหมเนี่ยอ๋อนี่ลูกว่าลูกจะประมาณนี้นู่นใหญ่ไกลๆนู่นนะครับสิทธิ์เจริญการช่างลูกว่าทิ้งก้อนเขียวยังไม่ออกดีเท่าไหร่เจ้าสิทธิ์เจริญการช่างครับก็เกี่ยวข้าวอยู่แถวทุ่งหนองเต่าครับสองน้าบอกว่าดินมันจะลมหน่อยครับโดนน้ำแต่ฝั่งข้ามไปทางนู้นก็กำลังทำส่วนฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปแล้วก็จะแปลงนี้ครับที่กำลังจะเกี่ยวเจริญการช่างครับ
ลื่นซะแล้วลื่นซะแล้วรถมันหนักครับนาก็ล่มครับลื่นแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะแห้งหน่อยนะฝั่งนี้มันจะลมนะหาที่ขึ้นใหม่ก่อนได้ที่แห้งแล้วครับโดดข้ามแล้วนู่นนะครับถนนแต่ว่าเดินไม่ไกลนะแต่สเปซนู่นมันน้ำล่มหน่อยนะลอยปืนนะครับทำหลังเสาฝั่งฝั่งเขียวฝั่งนู้นมันก็จะเกี่ยวแล้วฝั่งนู้นมันก็จะเกี่ยวเขียวฝั่งนู้นไม่ใช่เกี่ยวกำลังทำครับน้ำมันก็จะซึมหน่อยรอบๆมันก็ทำมีฝั่งที่เหนือนี่เกี่ยวไปมาแล้วสิทธิ์เจริญครับสิทธิ์เจริญการช่างนะครับแดดก็ร้อนคนถ่ายก็ร้อนนะอันนี้เขาเรียกข้าวอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับผมสุขเจริญการช่างครับก็เก็บข้าวลมหน่อยแกดีมีน้ำอ่ะไม่ค่อยลื่นน่าจะไม่มีปลาครับน้ำมันซึมไม่เฉยสายนี้สีเขียวมิ้นมิ้นกินไปแล้ว